มันปล่อยน้ำแล้วนะครับซึ่งอาการตอนแรกคือมันไม่ยอมปล่อยน้ำนะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการเปลี่ยนแผงบอร์ดของตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับสวัสดีครับพบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูอาการเสียของแผงคอมพิวเตอร์หรือบอร์ดคอมพิวเตอร์ของตัวเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้คือเครื่องซักผ้า Samsung รุ่น WA13 นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ผมไปซ่อมผมไปเปลี่ยนแผงมาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือแผงเก่าของตัวเครื่องซักผ้านะครับอาการของมันนะครับก็คือกดปุ่มเนี่ยมันก็ทำงานปกตินะครับแต่เวลากดปุ่มสตาร์ทแล้วมอเตอร์ข้างล่างมันไม่ทำงานนะครับผมก็เลยเอาไปซ่อมนะครับร้านก็เช็คให้ร้านเขาบอกว่าแผงวงจรตัวนี้มันเสียนะครับช่างบอกจะลองซ่อมแผงดูก่อนนะครับว่าซ่อมได้ไหมเขาก็แกะออกมานะครับเขาก็เช็คแล้วเขาบอกว่าซ่อมไปก็อาจจะไม่คุ้มเดี๋ยวมันก็จะเสียนะครับเขาแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับราคาแผงเนี่ยอยู่ที่ 1,400 นะครับคือเราไปค้นราคาดูก็ประมาณนี้นะครับแต่เขาเอาค่าแรง400นะครับก็ถือว่าเป็นค่าความรู้ของเขานะครับทีนี้สาเหตุที่มันเสียนะครับช่างบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่เราเสียบปลั๊กไฟคาไว้ตลอดนะครับน่าจะเป็นจริงนะครับเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเสียบปลั๊กคาไว้ตลอดนะครับไม่เคยถอดเลยนะครับถ้าเราซักผ้าเสร็จก็ควรจะถอดนะครับเวลาจะมาใช้ก็ค่อยเสียบนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ถอดเนี่ยเวลาไฟกระตุกเนี่ยมันจะทำให้แผงมันอาจจะเสียได้นะครับถ้าใครมีความรู้ด้านนี้ก็แนะนำกันได้นะครับว่าสามารถซ่อมได้หรือเปล่าอาการแบบนี้นะครับถ้าซ่อมได้ราคาเท่าไหร่ผมอาจจะส่งไปซ่อมเป็นอะไหล่นะครับจากที่ผมดูนะครับก็วิธีการเปลี่ยนอะไหล่ก็ไม่ยากนะครับวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆคือเราปลดมาแล้วก็ตรงนี้มันจะมีลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงลูกยางออกนะครับมันก็จะมีสกรูอยู่ตัวนี้ซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วเราก็ดึงแผงนี้ออกแผงวงจรมันจะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับแผงวงจรก็คือเหมือนตัวนี้เป๊ะเลยนะครับเราถ่ายรูปเดิมของมันไว้นะครับแล้วเราก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วเราก็ถอดปลั๊กไฟเสียบเข้าไปเนี่ยเสียบเข้าไปตามนี้นะครับเหมือนจะไม่มีจุดที่ต้องเชื่อมต้องบักจีอะไรเยอะนะครับดูแล้วเหมือนเปลี่ยนไม่ยากนะครับผมลองใช้เครื่องซักผ้าดูนะครับก่อนหน้านี้ที่มันเสียคือกดสตาร์ทไอ้ถังซักเนี่ยมันอยู่เฉยๆมันไม่อะไรเลยนะครับตอนนี้เราลองซักดูนะครับนี่มาแล้วมันปล่อยน้ำแล้วนะครับซึ่งอาการตอนแรกคือมันไม่ยอมปล่อยน้ำนะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการเปลี่ยนแผงบอร์ดของตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับก็คงจะมีเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ